วัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้นะคะหนิงจะพามาเช็คสัญญาณ K4 นะคะว่าตรงนี้มีสัญญาณหรือเปล่านะและหนิงตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่ที่วัดหัวเท่านะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะคะวันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวนะที่สันเขื่อนนะคะและมาดูกันนะคะว่า K4 นะคะมีสัญญาณเท่าไหร่นะคะพาไปเช็คกันนะคะปกตินะคะหนิงใช้เครื่องนี้นะคะอยู่ที่12เมกอะลิมิตไม่ลดสปีดนะโทรมันจะ85นาทีตัดหลอดโทรใหม่นะคะราคารายเดือนนะคะ999นะคะเฉลี่ยแล้วเดือนละ160กว่าบาทอย่ามาดูกันนะ12เมกนะคะมันจะได้เยอะหรือเปล่ามันจะได้เกินหรือเปล่านะคะนี่เห็นไหมคะเน็ตของเราได้ถึง13เมกด้วยกันนะคะ